ช่ปั๊มกันเนาะ Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on
มากันท่านนะ7,000ใหญ่สุดนะครับเราจะเดินทางต่อนะครับไปที่น้ำตกพระครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดขึ้นเรือแล้วครับวันนี้มากับพิตตี้นะครับสปาร์คแล้วก็รันเวฟ110ไอแล้วก็ก๊อฟ110ไอสกอย3คนนะครับพี่นันนินจาแล้วเด็กๆจากโซนพังโคนนะครับน้องจิ๋วคำตะก้าส่วนผมไม่วานอนเรามารอขึ้นเรือนะครับพี่ก๊อฟรู้สึกเหนื่อยไหมกับทริปนี้เป็นไงครับยางรั่วเมื่อยตอนจูงรถเราก็กำลังเดินทางลุยเรือนะครับไปจุดยังจุดเดินขึ้นไปน้ำตกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นี่เป็นซอยแต่ละคนเนี่ยที่เขาเก็บเรือครับแล้วก็นั่งเรือกันนะครับนั่งไปยังจุดขึ้นเรือครับวันนี้ความรู้สึกคนเป็นยังไงบ้างครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมขวาแอปอยู่คนเดียวตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางขึ้นนะครับบันไดสำหรับเดินไปยังบนน้ำตกนะครับอีก10 กิโลนี่ครับก็จะมีคนมาฮับเรานะครับก็จะมีคนมาฮับเราแล้วที่จอดเรือครับผมไปเราก็ถึงบันไดที่จะขึ้นไปยังน้ำตกแล้วนะครับยังไม่ถึงน้ำตกแล้วไอแล้วครับเวฟ110ไอเราไอครับไอเบาเด้ออย่าแล่นเร็วเด้อนี่คือการเต้นอะไรบ้างโอ้ไปบักกระดิ่งกระเดยต้องเดินเท้าอีกประมาณ500 เมตรเรามาถามสาวๆดีกว่าว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะเชื่อกูนี่เชื่อกูนี่สิเตะเอาตอนนี้เราก็เดินเท้ามาประมาณ500 เมตรนะครับตอนนี้เราถึงน้ำตกแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับเพื่อนผมมา1 คนสายดันครับสายดันแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับอาร์ตี้สปาร์ค135ตอนนี้เดินไปแล้วคนเยอะมากครับวันนี้ว่าตั้งแต่ไปลงยูไลท์นะครับคลิปนี้ดังแบบคนแน่น
นั่นน้ำตกฮึบอะไรแหละน้ำเย็นพร้อมยังพร้อมยังมันมากเอวนี่เกือบหักเลยครับมันมากอ๋อหลุมไหมหลุมเนาะหลุมลงไปตรงนั้นนะพี่ตรงนั้นอ่ะพอดีน่ะมันหลุมแล้วมันลงไปนะครับแล้วบริกรจะขึ้นมาได้ก็หลังลงแล้วครับตอนนี้เราก็มารอขึ้นเรือนะครับคนเยอะมากใช่ครับพี่กระจายสายร้อนครับเป็นไงครับร้อนมากเลยครับพี่เราขึ้นเรือวันนี้เรามาทริปหรือมาขับรถครับผม กว่าจะถึงก็เที่ยงนะครับแล้วก็รอเรืออีกประมาณ30 นาทีวันนี้ขากลับก็น่าจะรอสัก30 นาทีเหมือนกันคนเยอะมากขากลับเยอะกว่าขามาอีกตอนนี้เราก็ลงมาที่เรือนะครับพร้อมที่จะกลับบ้านกันแล้วกำลังจะกลับบ้านกันนะครับผมนี่ครับคนขับเรือเราชิดซ้ายหน่อยอันทางขวาจะเรือปีนแล้วเนี่ยชิดซ้ายหน่อยถูกต้องเรือเต็มตัวโอ้ใบพัดโอ้โหดไล่เลยนี่นะ